ตั้งแต่บรรพกาลณมุมหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อนที่จะมีประเทศไทยยาวนานนับหมื่นปีก่อนที่จะมีอาณาจักรศรีวิชัยและกรุงสุโขทัยยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ได้อาศัยอยู่ในผืนป่ามาจนกระทั่งไม่กี่ปีที่ผ่านมาโกงหยุดโกงหยุดนี่คือผมและนี่คือชาวมันนิเราเป็นเพื่อนกันครับหลายปีที่ผ่านมามิตรภาพที่เกิดขึ้นทำให้ผมได้รับโอกาสในการเข้าไปเรียนรู้โลกของพวกเขาในมุมมองที่แม้แต่ผมเองก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนทั้งยามที่พวกเขามีความสุขและในยามที่พวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายหลังจากที่เป็นผู้สังเกตการมาพักหนึ่งผมก็ตระหนักได้ว่ามันมีหน้าที่จำเป็นบางอย่างที่จะต้องลงมือทำหนึ่งในนั้นก็คือการบันทึกเรื่องราวของพวกเขาครับผมได้เห็นความมหัศจรรย์ของวิถีชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งที่ซุกซ่อนอยู่ในผืนป่าผืนเล็กๆของประเทศไทยและยังได้เรียนรู้ปรัชญาข้อคิดหลายอย่างที่ชวนให้ต้องย้อนกลับมามองวิถีชีวิตของเราเองจากบันทึกภาพในมือถือสู่กล้องถ่ายวิดีโอหลากหลายรุ่นผมเริ่มบันทึกความเป็นไปตั้งแต่วิถีชีวิตอันเรียบง่ายไปจนถึงเรื่องราวและทักษะอันน่าตื่นตาตื่นใจในป่าลึกซึ่งต่อมาวิดีโอเหล่านี้นะครับก็ได้กลายมาเป็นหน้าต่างให้เราได้มองย้อนกลับไปสมัยที่พวกเขายังใช้ชีวิตต่างจากในปัจจุบันมากในที่สุดมันก็ได้กลายมาเป็นคลังเรื่องราวในโปรเจกต์ระยะยาวที่ผมตั้งชื่อว่า The Manik People Archive ต่อเนื่องมากว่า15 ปีแล้วครับเก่งกล้าและองอาจคือสิ่งที่ผมรู้สึกได้อย่างชัดเจนเมื่อพวกเขามีชีวิตอิสระเสรีในป่าผมได้เห็นความรักความผูกพันสายใยที่ยึดโยงพวกเขาไว้ด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเรื่องราวเกี่ยวกับภูมิปัญญาและองค์ความรู้ที่กำลังสูญหายไปก็ได้ถูกบันทึกขึ้นและเราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันในสารคดีชุดนี้ครับเราเคยรับรู้เกี่ยวกับพวกเขาในชื่อเรียกและมุมมองต่างๆมากมายแต่จะมีสักกี่ครั้งที่เราจะมีโอกาสได้เข้าไปเรียนรู้ในโลกของพวกเขาด้วยมุมมองที่ใกล้ชิดขึ้นเราจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์มากมายที่จะทำให้เราไม่ได้เห็นพวกเขาเป็นเพียงแค่คนป่าคนดงอีกต่อไปสารคดี 6 ตอนนี้จะมานำเสนอประเด็นอันน่าทึ่งตั้งแต่วิถีชีวิตในป่าลึกการอพยพย้ายถิ่นฐานความผูกพันกับสายน้ำการออกล่าวัฏจักรแห่งชีวิตไปจนถึงการเข้ามาถึงของโลกภายนอกมาผจญเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของพวกเขาไปด้วยกันในซีรีส์สารคดีมันนิเรื่องเล่าจากเขาบรรทัดครับผมจะพาเรามารู้จักกับทัพของชาวมณิกลุ่มภูผาเพชรครับพวกเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมไว้ได้หลายอย่างปัจจุบันนี้พวกเขาได้มาลงหลักปักฐานอยู่ใกล้หมู่บ้านสุดสวนยางตรงนี้ครับแม้พวกเขาจะเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีวิถีชีวิตใกล้เคียงกับวิถีเดิมมากที่สุดแต่ถ้าผมจะบอกว่านี่ไม่ใช่ลักษณะทัพดั้งเดิมของพวกเขาล่ะครับทุกวันนี้ชาวมณิแทบทุกกลุ่มมีวิถีชีวิตที่แตกต่างไปจากเดิมพอสมควรแต่ละกลุ่ม
ก็ได้รับอิทธิพลจากโลกภายนอกในลักษณะที่แตกต่างกันไป ความเป็นอยู่ในหลายๆด้านจึงแตกต่างกันไปด้วยทับหรือบ้านแบบดั้งเดิมนั้นแตกต่างออกไปจากปัจจุบันนี้มาก ผมจะพาทุกคนย้อนเวลาครับ กลับไปเมื่อ 8 ปีก่อน พวกเขายังคงอพยพย้ายที่อยู่ไปตามฤดูกาลและแหล่งอาหาร ในฤดูฝน พวกเขามักจะเลือกพื้นที่ใต้ชะง่อนผาเป็นจุดตั้งทัพ ทัพลักษณะนี้พวกเขาเรียกกันว่าฮายะกุฮะหรือหมู่บ้านใต้เพิงผา ซึ่งเพิงผานี้มีชื่อว่ากุฮะละลวงครับชาวมณิกลุ่มภูผาเพชรมีสมาชิกหลักๆอยู่ประมาณ30กว่าคนมีครอบครัวใหญ่ที่มีทั้งพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกัน3ครอบครัวและครอบครัวเล็กๆที่มีสมาชิก 1-2 คนอีก7ครอบครัวถึงแม้พวกเขาจะมีหลายครอบครัวแต่พวกเขาต่างก็อยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มใหญ่ที่ทุกคนต่างช่วยเหลือกันราวกับเป็นครอบครัวเดียวกันเลยครับในช่วงที่อาหารอุดมสมบูรณ์เหมือนวันนี้พวกเขาก็มักจะใช้เวลายามบ่ายส่วนใหญ่ไปกับการพักผ่อนบ้านของพวกเขาเรียกว่าฮายะมันถูกสร้างขึ้นอย่างเรียบง่ายจากวัสดุที่หาได้โดยรอบบริเวณนั้นครับซึ่งมักจะประกอบไปด้วยไม้กลมขนาดไม่ใหญ่ไปกว่าข้อมือใบไม้ที่ใช้มุงเป็นหลังคาและเถาวัลย์ที่จะนำมาใช้มัดพวกเขามักจะต่อเติมและดัดแปลงบ้านของพวกเขาอยู่เรื่อยๆครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นผู้หญิงที่ทำหน้าที่นี้ชะง่อนผานี้ช่วยป้องกันลมฝนและแดดร้อนได้ดีพอสมควรสมาชิกที่อยู่ชิดเข้าไปด้านในจึงไม่ทำหลังคาแค่ปะนงหรือแคร่นอนนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะใช้พักอาศัยพวกเขามีข้าวของที่น้อยชิ้นครับเพราะในวิถีดั้งเดิมพวกเขาจะต้องอพยพย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆถ้าของเยอะเกินสัมภาระก็จะกลายมาเป็นภาระข้าวของที่พวกเขามีจึงมักจะเป็นของใช้ที่จำเป็นครับโดยเฉพาะอุปกรณ์หากินเช่นชุดกระบอกเป่าลูกดอกสำหรับล่าสัตว์กระบอกไม้ไผ่ใส่น้ำและอุปกรณ์ครัวแม้ในปัจจุบันพวกเขาจะใช้ข้าวของจากโลกภายนอกบ้างแต่ดั้งเดิมนั้นอุปกรณ์ทุกอย่างล้วนมาจากป่าครับวันนี้พ่อแชร์ได้พาเด็กๆออกป่าเพื่อหาวัสดุมาทำเครื่องมือชิ้นหนึ่งพ่อ
อแชร์เป็นพ่อไม้ที่เป็นที่รักของเด็กๆโดยเฉพาะน้องแอนซึ่งเป็นหลานเลี้ยงที่พ่อแชร์ประคบประหงมมากพวกเขามักจะติดตามพ่อแชร์ออกป่าไปด้วยอยู่เสมอพืชที่พวกเขาตามหานี้มักจะขึ้นอยู่ริมลำห้วยครับและในบริเวณนี้ก็มีพืชชนิดนี้ขึ้นอยู่เยอะพอสมควรนี่คือเตยดำที่พวกเขาเรียกกันว่ากะยังแม้ในป่าจะมีเตยหนามใบยาวอยู่หลายชนิดแต่เตยชนิดเดียวที่พวกเขายังคงใช้ประโยชน์กันอยู่ก็คือเตยหนามชนิดนี้ครับพวกเขาบอกว่ามันมีความคงทนและมีอายุการใช้งานที่นานวันนี้น้องแอนก็ได้มาเรียนรู้วิธีการตัดใบเตยและยังต้องเรียนรู้ที่จะระวังตัวจากอุปสรรคต่างๆในป่าด้วยครับเตยชนิดนี้มีหนามอยู่ที่ทั้งขอบใบและสันใบในการตัดจึงจำเป็นที่จะต้องใช้ความระมัดระวังมากเมื่อได้ปริมาณเป็นที่พอใจแล้วใบทั้งหมดที่ได้ก็จะถูกมัดรวมกันเพื่อให้สะดวกในการนำกลับอะไรเวลาออกป่าแบบนี้ทุกครั้งที่เจอเถาหัวมันถ้าไม่รีบมากพวกเขาก็มักจะแวะขุดกันทันทีการดำรงชีวิตอยู่ในป่าเช่นนี้ทักษะการหากินและการรู้จักพืชพันธุ์เป็นสิ่งที่จำเป็นมากหากหลงป่าพวกเขาจะไม่มีทางอดเลยครับมันตามรากหรือลันตักครับเวลาพาเด็กๆออกป่าอย่างนี้พ่อแชร์ก็มักจะปล่อยให้เด็กๆได้ใช้เวลาเรียนรู้ได้เต็มที่เลยครับสังคมของชาวมันนิดั้งเดิมนั้นมีวัฒนธรรมในการหาของป่าล่าสัตว์พวกเขาไม่มีการเพาะปลูกไม่มีการเลี้ยงสัตว์ทรัพยากรทั้งหมดจึงได้มาด้วยการเสาะแสวงหามาถึงตอนนี้เราก็อาจจะแปลกใจกันใช่ไหมครับว่านี่คือกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยจริงๆหรือพวกเขาเป็นใครอันที่จริงพวกเขาอยู่ในดินแดนแถบนี้มาก่อนพวกเราอีกครับแต่ก่อนจะไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของพวกเขาเรามารู้จักพวกเขาทั้งหมดกันก่อนนะครับในปัจจุบันนี้เราพบชาวมันนิที่ยืนยันตัวตนได้อยู่เพียงที่เดียวในโลกก็คือในประเทศไทยนี่แหละครับโดยเฉพาะในป่าของเทือกเขาบรรทัดและบริเวณใกล้เคียงในเขตรอยต่อจังหวัดสตูลตรังพัทลุงและสงขลาแบ่งกลุ่มกระจายกันไปรอบเทือกเขาประมาณ12กลุ่มย่อยกลุ่มละประมาณ 10-40 คนครับซึ่งจำนวนประชากรนั้นจังหวัดสตูลเป็นจังหวัดที่มีชาวมันนิเยอะมากที่สุดถึง6กลุ่ม
ตามมาด้วยจังหวัดตรัง3 กลุ่ม พัทลุง2 กลุ่ม และสงขลาอีก1 กลุ่มครับ ทุกวันนี้มีชาวมันนิในเขาบรรทัดเหลืออยู่เพียงประมาณ300 กว่าคนเท่านั้นซึ่งพวกเขาทั้งหมดเป็นญาติมิตรกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่งได้เวลาเล่นข้าวหุงเลียงครับเด็กๆชาวมันนิก็ชอบเล่นทำอาหารโดยเฉพาะการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือใหม่ๆจากโลกภายนอกมาปรุงด้วยวิธีการที่นอกเหนือไปจากการเผาไฟในอดีตอาหารจะถูกทำให้สุกได้ก็เพียงแค่เผาไฟหรือหลามในไม้ไผ่ไม่มีการต้มในน้ำหรือทอดในน้ำมันเมื่อพวกผู้ใหญ่เริ่มรับวัฒนธรรมการปรุงอาหารแบบใหม่เข้ามาเด็กๆก็เรียนรู้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้วิถีปฏิบัติของชาวมันนิอีกอย่างที่เด็กๆซึมซับมาจากผู้ใหญ่ก็คือการแบ่งปันนี่คือเวลาแห่งความสุขที่พวกเขาได้กินร่วมกันครับใบเตยที่พ่อแชร์และเด็กๆเก็บมาตอนนี้ถูกส่งผ่านมายังแม่เฒ่าเซาะครับทุกคนเรียกแม่ว่าณอาเชาซึ่งแปลว่าแม่เฒ่าใหญ่ตอนนี้แม่เซาะค่อยๆเลาะหนามที่ยังเหลือออกและตัดใบให้เป็นเส้นแม่เซาะเป็นคนที่ยังทรงความรู้และภูมิปัญญาของชาวมันนิมากที่สุดคนหนึ่งในเขาบรรทัดจนถึงตอนนี้เราก็อาจจะยิ่งสงสัยกันใช่ไหมล่ะครับว่าพวกเขามาจากไหนแล้วทำไมถึงดูต่างจากเราอันที่จริงเราได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพวกเขามานานแล้วครับตอนนั้นเราเคยรู้จักพวกเขาในชื่อเงาะป่าหรือซาไก่แต่2 คำนี้มีความหมายในเชิงลบเสียมากกว่าคำนี้จึงเป็นคำที่พวกเขาอยากให้เราเลิกใช้กลุ่มนักสำรวจชาวตะวันตกรุ่นแรกๆที่ได้มาพบพวกเขาในแถบนี้ก็เคยจัดชาวมันนิให้อยู่ในกลุ่มชาวเนกริโตซึ่งแปลว่าคนดำเล็กคำนี้นะครับเกิดจากการเทียบเคียงชื่อเรียกกลุ่มคนชาวแอฟริกันในสมัยนั้นว่านิโกรซึ่งมีผิวสีดำเข้มและผมหยิกขดแต่ชาวเนกริโตจะมีรูปร่างเล็กกว่าซึ่งคำนี้ก็มีปัญหาอีกครับเพราะคำว่านิโกรยังหมายถึงทาสครับคำว่าเนกริโตจึงเป็นคำที่นักวิชาการเสนอให้เลิกใช้ตามไปด้วยเรามาดูกันครับว่านอกเหนือจากชาวมันนิแล้วยังมีใครที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับพวกเขาอีกบ้างอันที่จริงในประเทศไทยยังมีญาติใกล้ชิดของชาวมันนิอาศัยอยู่ด้วยครับจากเขาบรรทัดในเขตจังหวัดสตูลลงมาทางตะวันออกเฉียงใต้ที่จังหวัดยะลาและนราธิวาสประเทศไทยเรายังมีชาวจาไฮหรือที่รู้จักกันในชื่อโอรังอัสลีส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในประเทศมาเลเซียและนอกจากนี้ประเทศไทยยังมีญาติใกล้ชิดของชาวมันนิที่พูดภาษาตระกูลกันซิลและมันดริกอีกเล็กน้อยด้วยครับนอกจากประเทศไทยแล้วประเทศเพื่อนบ้านของเราก็ยังมีกลุ่มคนที่มีวิถีวัฒนธรรมแบบหาของป่าล่าสัตว์และมีรูปร่างหน้าตาที่ใกล้เคียงกับชาวมันนิอยู่อีก3 ประเทศครับซึ่งมีมากมายหลายกลุ่มกระจัดกระจายไปในหมู่เกาะอันดามันของอินเดียคาบสมุทรมาเลเซียและหมู่เกาะฟิลิปปินส์ครับและด้วยเหตุนี้บางตำราจึงจัดว่าพวกเขาเป็นชนเผ่าเร่ร่อนพ้นทะเลครับแต่ชาวมันนิเรานั้นแทบจะไม่เคยเห็นทะเลจริงๆมาก่อนเลยครับ
ถึงตอนนี้สมาชิกคนอื่นๆก็มาช่วยแม่เซาะรีดเส้นใบเตยเพื่อให้เส้นมีความเหนียวและทนทานเหมาะที่จะนำไปสานขึ้นรูปมากขึ้นครับในอดีตชาวมะนิแทบทุกคนก็ได้รับการถ่ายทอดภูมิปัญญาด้านหัตถกรรมมาตั้งแต่เด็กๆครับหัวมันที่ได้มาตอนนี้น้องบ่าวก็เอามาเผาไฟอะไรวะพ่อแม่มักจะให้ลูกๆได้เรียนรู้การใช้ไฟในการดำรงชีพตั้งแต่ยังไม่กี่ขวบเลยครับปกติพวกเขาจะใช้ไม้คีบที่เรียกว่ากันแต๊บแต่บางทีเด็กๆก็เรียนแบบพวกผู้ใหญ่ที่ใช้มือเปล่าหยิบจับฟืนไฟEnding. พวกเขาทำอาหารกินกันเองได้ตั้งแต่ยังเด็กเลยครับกินอิ่มแล้วทีนี้ก็ได้เวลาเล่นของน้องบ่าวและเพื่อนๆครับเราได้ทำความรู้จักชาวมะนิบ้างแล้วนะครับว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนและญาติของพวกเขาอยู่ที่ใดบ้างแต่พวกเขามาจากไหนกันล่ะครับอันที่จริงนักวิทยาศาสตร์ต่างถกเถียงในทฤษฎีมากมายแต่ทฤษฎีที่เป็นที่เชื่อถือกันมากที่สุดนั้นพาเราย้อนกลับไปยังมหากาพย์การอพยพครั้งแรกของประวัติศาสตร์มนุษยชาติครับเมื่อ 70,000 กว่าปีก่อนบรรพบุรุษของเราได้เริ่มทยอยอพยพออกจากแอฟริกาขึ้นเป็นครั้งแรกพวกเขากระจัดกระจายไปทั่วทุกมุมทวีปและต่อมาก็ได้วิวัฒน์ไปเป็นผู้คนหลายชนชาติจนเมื่อราว 50,000 กว่าปีก่อนชนกลุ่มหนึ่งก็ได้มาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บางส่วนได้ลงหลักปักฐานที่นี่ชนกลุ่มนี้ก็คือบรรพบุรุษร่วมของชาวมะนิและชนพื้นเมืองอื่นๆที่กล่าวมาซึ่งรวมไปถึงชาวปาปัวบนเกาะปาปัวนิวกินีและชาวอบอริจินในออสเตรเลียด้วยครับหลายหมื่นปีต่อมาพวกเขาแต่ละพื้นที่ก็วิวัฒน์ไปตามทางของตนและมีการผสมข้ามกับมนุษย์ที่มาอยู่ใหม่จนมีลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างกันพอสมควรแต่พวกเขาก็มีลักษณะบางอย่างร่วมกันอยู่ครับก็คือมีผิวสีดำเข้มผมหยิกขดดูคล้ายชาวแอฟริกันแต่อาจจะมีรูปร่างที่เล็กกว่า
ถ้าพบเจอเราก็บอกได้เลยครับว่าพวกเขาเป็นมนุษย์กลุ่มแรกๆที่มาถึงดินแดนแถบนี้ก่อนเราหลายหมื่นปีเลยครับอันที่จริงเราเพิ่งจะมาถึงเมื่อไม่กี่พันปีที่ผ่านมาหลังจากใช้เวลามาครึ่งค่อนวันแม่เซาะก็สานตะกร้าจนเกือบเสร็จแล้วครับตะกร้านี้เรียกว่าจ่องครับพวกเขาจะสานกันไว้ใช้ใส่ข้าวของสัมภาระไม่ใช่แค่แม่เซาะนะครับสมาชิกบ้านอื่นๆก็กำลังสานอยู่เช่นกันอันที่จริงที่พวกเขากำลังสานกันหลายบ้านอย่างนี้เพราะอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะได้เวลาที่พวกเขาจะอพยพย้ายหมู่บ้านกันอีกครั้งจ่องนี่แหละครับที่จะกลายมาเป็นกระเป๋าใส่สัมภาระต่างๆมันเป็นหนึ่งในค่ำคืนที่พวกเขามีความสุขบรรยากาศช่างผ่อนคลายผืนป่าเงียบสงบพวกเขามารวมตัวกันเพื่อที่จะได้ใช้เวลาด้วยกันใครจะไปคิดครับว่าในมุมหนึ่งของป่าดงอันกว้างใหญ่นี้จะมีหมู่บ้านใต้เพิงผาที่มีผู้คนอาศัยอยู่พวกเขาเคยเป็นเหมือนกลุ่มคนลี้ลับในป่าลึกพวกเขาเคยเป็นเหมือนตัวละครในตำนานและวรรณกรรมที่เราต่างเคยเรียนมาแต่ตอนนี้เราได้เรียนรู้ไปเบื้องต้นบ้างแล้วนะครับว่าถึงแม้พวกเขาจะมีรูปร่างแตกต่างจากเราแต่พวกเขาก็มีบรรพบุรุษร่วมกันมากับเราพวกเขามีความรักมีความผูกพันต่อกันไม่ต่างจากเราสำหรับผมแล้วพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้อยู่มาก่อนที่เอื้อเฟื้อแผ่นดินให้เราได้เข้ามาอยู่อาศัยแต่พวกเขายังเป็นเพื่อนเป็นเหมือนครอบครัวที่ได้สอนอะไรให้ผมหลายอย่างหลังจากที่ใช้เวลาอยู่ใต้เพิงผานี้มานานหลายสัปดาห์ในช่วงหน้าฝนมันก็ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องย้ายไปยังที่อื่นต่อครับในตอนหน้าผมจะพาเราติดตามการอพยพย้ายถิ่นฐานของพวกเขาท่ามกลางผืนป่าพวกเขาจะสร้างหมู่บ้านขึ้นมาได้อย่างไรยังมีเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์อีกมากมายรออยู่ติดตามไปด้วยกันนะครับสำหรับตอนนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ